Hello. Nice flower ได้ระดับเป็นปลายสีอ่อนสีแก่นะ nice color They are different color and ดอกอะไรเอ่ยสีสวยงาม This for you. สวยงามมากสวยงามมากหลากสีสันนี่คือดอกอะไรสวยงามเหมือนกันนะหอมด้วยหอมดอกอะไรนะหอมจังหอมมากเลยหอมอ่อนๆหอมเหมือนดอกสายน้ำผึ้งบ้านเราอันนี้ก็เป็นอีกเรือนหนึ่งนะคะเดี๋ยวชัญญาจะเดินดูค่ะหลายเรือนมากค่ะสวัสดีวันจันทร์ค่ะเพื่อนๆตอนบ่ายแก่ๆชัญญากับคุณลุงกำลังขับรถไปซื้อดอกไม้เพื่อจะนำมาปลูกในหน้าซัมเมอร์หลากหลายสายพันธุ์ตามไปดูนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ Okay, now we don't talk. You can take video. No problem you can talk darling You don't talk. No darling you can talk Okay. Yes we are relaxing Flower Farm ดอกไม้มาถึงแล้วฟาร์มดอกไม้อยู่ติดทะเลนี่บริเวณแอเรียของฟาร์มดอกไม้ด้านล่างก็อยู่ติดทะเลจะมีชั้นบนแถวนี้จะเป็นฟาร์มสตรอเบอรี่ฟาร์มดอกไม้นู่นก็คือเหมือนเกาะทุมเซอร์ชมวิวทิวทัศน์ของฟาร์มดอกไม้ไปก่อนกับวิวอีกฝั่งหนึ่งของทุมเซอร์ฝั่งนี้ของฟาร์มดอกไม้เขาก็จะมีดินขายก็ปุ๋ยจะเป็นโดมใหญ่ๆ 3-4 โดมค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในคุณลุงกำลังเตรียมของมีคนมาซื้อดอกไม้เยอะแยะเลยมีปุ๋ยใส่ดอกไม้มากมายราคาใส่ดอกไม้นะคะเราต้องเดินดูก่อนด้านในอีกเยอะแยะเอกทาม for me oh beautiful Yeah, I want to take a video, darling. Hello, you can take one and yeah. I can look and what the color is หลายสีนะคะนี่ก็คือดูหลายสีเหลืองสวยงาม นี่กลิ่นเหม็นตุตุเราชอบนี่กลิ่นเหม็นตุตุอันนี้มาสั่งทางนี้บ้าง85 โครนต้นก็จะสูงดอกประมาณนี้เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นบ้างค่ะเป็นผักโซ่นี่โซ่เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเป็นยังไงที่เราจะซื้อ
Hallå. เสร็จจากการซื้อดอกไม้แล้ว เพิ่มพลังสักหน่อย Nam, nam. Ja. Not now your mess Okej. สองเท่าพาเพลินซื้อดอกไม้เสร็จแล้ว Nam, nam. เพิ่มพลังสักหน่อย Nam, มีเมือง nam. ชุมเสือ โอเค crazy